ความพิเศษของเขาคือเขาจะมีจุดชมพูอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาแก่ปุ๊บเขาก็จะเป็นสีเขียว แก่แล้วจะเปลี่ยนสี ใช่แล้วเขาก็จะมีจุดชมพูแต่อันนี้จะพิเศษขึ้นในใหม่นิดนึงเพราะว่าอันเนี้ยเขาจะเรียกเป็นมาร์เบิลแบบ ออกเขียวเหลือง ออกเขียวเยอะแล้วก็ชมพูด้วยเขียวแซ่แล้วอีกต้นหนึ่งก็ที่แนะนำก็คืออันนี้ค่ะเป็นโนบิลิสคนไทยจะคิดว่ามันคือแก้วหน้าม้าแต่มันไม่ใช่มันคือตัวเขาเรียกมังกรตอนนี้กำลังมานะตอนนี้เป็นหน้าวัวใบสามารถใหญ่ได้อะไรนะคะ ร้านอยู่ที่ไหนคะ อันนี้เราทำส่งนอกอย่างเดียวอะค่ะต้องดูในเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อใครสนใจ ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะทักมันมาได้เลยค่ะ เราเป็นคนตอบเอง ใครอยากดูต้นจริงก็ได้แล้วก็ใครอยากไปเที่ยวโรงเรือนก็บอกมาได้เลย เพราะอย่างนี้ราคามันไม่ค่อยสูงมากคนน่าจะสนใจ ใช่อันนี้จะเป็นพวกกระดาษอย่างต้นนี้จะคุ้มมากเลย ขายราคาต้นเดียวแต่คุณได้2 ต้น 3 ต้นด้วยซ้ำเนี่ย1 2 3เนี่ย อันนี้เท่าไหร่นะคะ ต้นนี้ 2,500จ้ะเหมือนได้3 ต้นเลยนะต้นนี้1 ต้นใช่ปะต้นนี้อีกต้นหนึ่ง เขาแตกหน่อ ต้นนี้ มา ใช่เขาแตกเอง อันนี้มาจากพ่อแม่ด่างหมดเลยมาเองนะถ้าเกิดว่าเขาแข็งแรงมากเขาถึงแตกขนาดนี้ทุกต้นไม่เคยแงะค่ะ มีต้นไหนแนะนำอีกไหม แล้วก็นี่ค่ะกุ้งของร้านเราจะใหญ่เนี่ยใหญ่มาก กุ้งด่างทุกใบแล้วราคาจับต้องได้เนี่ย 26,500 ถ้าเกิดแบบคนเอาไปทำก็คือทำได้เลยเนี่ยตัดได้เลยเห็นปะลากมาแล้ว ต้นกำเนิดเขามาจากที่ไหนคะ พวกนี้เป็นไม้พวกอเมริกาใต้ยุโรปแล้วก็บางต้นเนี่ยไทยเนี่ยแหละไทยทำเลย อันนี้ก็เป็นตัวมอนเหลืองที่เขาเรียกมอนเหลืองอะค่ะแบบบางคนแบบว่าหลายวัยจับต้องไม่ได้เราก็เลยเอาไม้วางข้อมา แต่เนี่ยเห็นว่าเนี่ยพัฒนาการเขาเหลืองนะแล้วเขาก็มีตาที่จะแตกต่อไปเนี่ยแต่ลากเขาดูลากเขาดูลากนี่คือลากเขาคือลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางแล้วรอได้เลยใช่อันนี้ตัวกุ้งอีกต้นหนึ่งใบใหม่เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวหามูลแหละเห็นไหมคะมันจะเป็นครึ่งเขียวครึ่งด่างสีใช่อันนี้คือตัวเขาคือด่างถ้ากับอันเนี้ยต้นเนี้ย100%คือด่างและใบใหม่ก็ด่างใบเดิมก็ด่างอะไรเงี้ยไม่ต้องลุ้นแต่ถ้าเกิดแบบใครจะลุ้นต่อไปอ่ะก็อันนี้แต่เนี่ยแทงหน่อมาแล้วก็ต้องมาลุ้นว่าเนี้ยจะออกด่างหรือเปล่าแต่แบบแม่ด่างอะไรอย่างเงี้ยตัวใบเดิมก็ด่างแล้วก็มาแทงตรงตาด่างเราก็เหมือนขายราคาใบเดียวอะไรเงี้ยแต่เครือนี้ออกไวแน่นอนละกุ้งอันนี้กุ้งเหมือนกันใบใหญ่มากอันนี้ทุกคนก็จะบอกว่าต้นไม้ยาย่าเนาะนิดอยู่พักหนึ่งตอนที่น้องยาย่าถือ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 2,500 แต่ของเราใบใหญ่แล้วก็ชมพูฮาร์ดด้วยเนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ย ถ้าลูกค้าสั่งนี่ก็ส่งไปสนีย์ให้ ส่งได้ค่ะ ใส่ตะกร้าเหรอ ใช่ค่ะส่งตะกร้าส่งกล่องนัดรับได้หมดเพราะปกติเราส่งนอกเยอะแต่ในไทยก็ส่งอันนี้ก็จะเป็นไหลเหลืองเราเชื่อเลยว่าของเราราคาถูกกว่าใน Facebook เนี่ยทุกต้นตรงเนี้ยไม่ถึง 5,000 เลย ลองดูได้ฝากร้านจินนี่ด้วยนะคะอยู่ตรง
ตรงบูธ F26 ที่งานบีไฮผูวันอาทิตย์นี้แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาอยู่ต่างจังหวัดเลยนี่ติดตามร้านเราได้ในนี้เลยไม้แข็งแรงทุกต้นนะคะเราถึงค่ะจะไม่ค่อยเน้นไม้ตัดสดก็จะถูกลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เลือกเลยให้ลูกค้ามาดูได้ถ้าเกิดใครอยากมาเยี่ยมสวนเราแมสเซจมาเรามีสวนเดี๋ยวให้ไปชมได้ ส่วนอยู่ที่ไหน สวนเราอยู่เมืองเอกรังสิตมาได้เลยนัดได้เลยจ้าก็จะมีไม้แร่ๆไม้หายากไม้มีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยหลายต้นลองนัดมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค
ปีค่ะ เลี้ยงตายก่อนหมดไม่เคยได้ อย่าลดน้ำบ่อยค่ะ2 อาทิตย์ลดน้ำทีเดียวพอ ปกติต้องผสมเกสรไหมถ้าเขาออกดอก ใช่ค่ะผสมเพื่อเอาเมล็ดไปเพาะต่อ จำเป็นต้องข้ามต้นไหมหรือไม่จำเป็นตัวอะไรทำ ข้ามต้นจะเมล็ดเยอะกว่าค่ะ เดี๋ยวจะมาอีกไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีต้นไม้มาประมาณ800 กว่าต้น วันนี้มาเซอร์เวย์กับเดี๋ยวได้เลยก็ยังดูว่างานดูยังไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่เยอะมาก ฉุกแล้วหุก ขอมาดูวันแรกก่อนว่าเป็นยังไงถ่ายกลางคืนแสงไม่ค่อยสวยด้วยอะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ลูกค้ามาเดินเยอะไหมคะ วันนี้ก็พอมีบ้างค่ะแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เห็นเป็นวันแรกไงก็เลยอยากมาถ่ายเผื่อใครอยากมา ฝากโปรโมทด้วยค่ะ ใช่ใช่เดี๋ยวไปโพสต์ให้ช่วงนี้คนเขาฮิตไม้ใบกัน ใช่ กระบองเพชรกับไหลทองเป็นเงียบหน่อย ใช่เอาเงียบหน่อยก็ยังดีมีลูกค้าแบบเหนียวแน่นอยู่ ลูกค้าประจำ ลูกค้าประจ ปกติขายทางเฟซบุ๊กไหมคะ ำส่วนใหญ่จะขายทาง IG ค่ะ นี่เดี๋ยวเราไม่ค่อยโฟกัสค่ะชื่อร้านนี้เลยนะคะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ให้หน่อยค่ะเผื่อมีคนสนใจ อ๋อได้ค่ะ ฝากร้านใช่ไหมครับ ก็ติดตาม IG นะครับ p.plan p.plan นะคะนะครับ ก็เป็นไม้สะสม สวย ใบเงา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะปุ๋ยเราก็มีนะคะ อันนี้บอลกระดาษครับ กระดาษค่ะเอาไปตั้งสวย อันนี้ประดับได้เลยครับ เพราะว่าผมไล่แดดไปแล้ว สามารถเลี้ยงแดดปกติได้เลย ก็อันนี้ก็ตั้งอยู่ในงานตั้งแต่เช้าเลยครับไฟไม่ไหม้แล้วครับ เพราะว่าอันเนี้ยผมปรับแดดตอนแรกนะไฟของก็ช้ำพอขึ้นนี้ไฟมันช้ำก็เลยตั้งแต่อันเนี้ยไฟต่อไปก็จบสามารถเลี้ยงแดดวันร้อยนี่ข้าวข้าวอ่ะ เป็นต้นไหนดีคะ อันนี้สวยนะคะลายสวยมาก อันนี้พอสุก ข้างในไหมคะ ข้างในก็ได้ เดี๋ยวขอไปถ่ายข้างในได้ค่ะออกให้ต้นไม้ที่เป็นเรียกอ๋อในเยื่อใช่ไหมคะสอบถามได้นะคะต้นนี้ชื่ออะไร เป็นเสน่ห์จากประกายดาว อันนี้เป็นไซส์ตั้งแม่ได้แล้ว มันออกชมพู ใช่ครับตอนนี้มีสีชมพูอยู่ด้วยครับถ้าใหม่ๆออกอย่างนี้ยอันนี้ไม่จับยังมีชมพูอยู่อันนี้คือชมพูเลยถ้าสังเกตดีๆมันจะไข่มันเป็นสีขาวก็เลยใช่ถ้าต้นนี้คือชมพูเลยแน่ๆครับ
เยี่ยมมากเลยใช่ไหมใช่ค่ะก็พยายามถ่ายตอนแรกมาตกใจเฮ้ยทำไมงานมันดูเล็กๆจัง ตอนแรกหนูก็คิดว่าจะ ต้นไม้จะเยอะกว่านี้ที่คาดหวังมาทุกต้นไม้ทั้งที่ เหมือนกันครับพ่อค้าก็คาดหวังเหมือนกัน ไปงานแฟร์ที่ไบเทคมา ไม่ได้ไป เริ่มค่ะ ก็เลยลองมาก่อน ช่วงกลางปีอาจจะครับ คนไม่ค่อยรู้แหละพี่ว่าเดี๋ยวพี่จะโพสต์ให้ผมจะรีบกลับไปตัดคลิปให้เลย เพจไหน เดี๋ยวโพสต์ในเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยค่ะไปโพสต์ต้นกลุ่มต้นไม้ให้
มีต้นแนะนำของทางร้านไหม แนะนำถ้าแนะนำชอบเป็นสไตล์ไหนครับเดี๋ยวจะได้ คือเราไม่ได้เล่นไม้ใบจะเผื่อหมา อ๋อโอเค ถ้าเกิดว่าออกแนะนำตอนนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์หมากตัวนี้เพราะว่ามันเป็นกอที่ร้านอื่นอาจจะแบบว่าใบน้อยหน่อยเนาะแต่ว่าอันเนี้ยได้เป็นฟอร์มกอมาใบเยอะนะคะก็ลองดูเผื่อว่าใครหลาย ๆ คนชอบนะคะแล้วก็จะมีพิงค์ปรินเซสที่แบบไม่ตกกระแสเลยนะคะก็จะเห็นเลยว่าแบบชมพูมาจริงๆมีดอกขอบติดตลงนิดนึง ใบชมพูเข้ม ใช่ใช่ค่ะ ต้นนี้เท่าไหร่อ่ะ 1,990 ค่ะเป็นต้นใหญ่ไซส์ อันนี้เป็นไม้ตัดหรือว่าแยกมา เป็นไม้เนื้อเยื่อค่ะ ที่แหลบของจะเป็นคอนเนื้อเยื่อหมดเลยครับแล้วก็นำเสนออีกอันนึงที่คิดว่าน่าจะยังไม่ค่อยมีใครเจอก็คือการส้มด่างไซส์อนุบาลซึ่งจริงๆเราสั่งมาจากล็อตเดียวกัน แต่ว่าได้ใช่ค่ะ เพราะว่าสับมาจากแม่ด่างสับมาจากแม่ด่าง โอกาสด่างมีแต่น้อย โอกาสดังมีค่ะของบอกเลยว่าโอกาสดังมีเยอะกว่าถูกรางวัลที่1แน่นอน แต่ว่าก็อย่างที่ว่ามันก็อาจจะแบบว่าต้องใช้เวลาลุ้นเอานิดนึงว่าแบบว่ามันจะได้จริงๆไหมเพราะว่าก็เหมือนมนุษย์เนาะแบบว่ามาจากพ่อ 23 โครโมโซมแม่ 23 โครโมโซมอาจจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่หรือไม่เหมือนใครเลยก็ได้ครับเป็นไปได้หมดเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่าแบบสับจากล็อตเดียวกันเป๊ะๆเลยที่แหละโอกาสดังมีล็อตเดียวกันมีด่าง3ต้นเหลืออยู่ต้นเดียวตอนนี้ เท่าไหร่อ่ะ ค่าต้นนี้55K ค่ะ ถ้าเกิดขายอยู่หน้าเพจเป็น 65K เฉพาะในงาน เฉพาะในงานจะ 55K แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นลุ้นด่างก็จะเป็น 850 บาทต่างกันลิบลับเลย แต่ปกติต้นลุ้นด่างก็จะเป็น 1,150 บาทเหมือนกันถ้าหน้าเพจใส่ลุ้นใช่เกิดใครชอบใส่ยินดีให้
2เนี่ยเอาไว้อยู่ที่ผมเล่าใช่อันนี้อยู่ลึกๆเลย
ต้นไม้หลักๆเป็นไม้ใบใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ราคานี่เริ่มต้นเท่าไหร่บ้างอะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะถ้าเริ่มต้นสุดๆเนี่ยจะอยู่ที่100 บาทค่ะ 100 บาท ใช่ค่ะสูงสุดก็จะเป็นตัวนู้นเลยค่ะ3,500จะมีทั้งหมด8ใบจะมีทั้งหมด10ใบค่ะ ชื่ออะไรอะ พี่เขาไม่ได้เขียนชื่อไว้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเจ้าของเขาจะมาเอง คนนี้ที่ไม่ค่อยได้เล่นไม้ใบก็เลยไม่ค่อยทราบชื่อถ่ายไปโพสต์ให้วันนี้แหละเพราะว่าวันแรกอะจะได้มีคนมาดู ขอบคุณค่ะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอะคะ เป็นซินนัสซัสแพลตินัมครับจะโดนแสงอาทิตย์แล้วใบจะเป็นประกายเพชรครับ ขออนุญาตถ่าย ได้เลยครับ เ